ไอ้เก่งไอ้เรื่องนาฬิกาเนี่ยไปตั้งปิดเสียงนาฬิกาปลุกมันเถอะนะไอ้ตัวเนี้ยความรู้เรื่องตั้งนาฬิกาเนี่ยมันจะมีตั้งเสียงปลุกเสียงอะไรเนี่ยให้ไปตั้งหยุดซะอย่าให้มันดังไอ้เสียงมันจะเป็นต้องปลุกหรอมั้งทุ่มหนึ่งอ่ะใครจะมานอนหลับอยู่ตรงนี้เอ๊ะใครจะมานอนหลับทุ่มหนึ่งอยู่ศาลาเนี่ยไม่ต้องมาตั้งปลุกหรอกนะก่อนเคยซื้อมาตัวหนึ่งแล้วครูบาพอดไปตั้งนาฬิกาปลุกกดยังไงไม่รู้ไปตั้งนาฬิกาปลุกไว้แล้วเราก็ตั้งปิดไม่เป็นพอปิดไม่เป็นทำยังไงรู้ไหมถอดทิ้งนี่จบก็ไปใช้นาฬิกาแบบโบราณในนาฬิกาวงกลมอ่ะใช้นาฬิกาวงกลมที่มันเป็นเลขง่ายดีไม่จะเป็นต้องเป็นดิจิตอลหรอกไฟดับก็ไม่มีผลอันนั้นน่ะนาฬิกาวงกลมเพราะใช้ถ่านอันนี้ถ้าไฟดับนี่ก็ถ้าไม่มีแบตเตอรี่อยู่ข้างในนี่นะตั้งใหม่หมดแต่รุ่นใหม่มันมีแบตเตอรี่มั้งนะมันน่าจะมีแบตเตอรี่สำรองที่พอที่จะเก็บไฟได้สักชั่วโมง2 ชั่วโมงอยู่มั้งนาฬิกาใครอยากฟังเรื่องอะไรฮะไอ้น็อตเออมีประเด็นยังไหมเนี่ยครับก็มีประเด็นเหมือนเดิมครับครูบาทางโซเชียลมีเดียช่วงล่าสุดผ่านมาก็ถกเถียงกันเรื่องของการสู้กับความกลัวครับระหว่างจะทำยังไงถึงจะสู้กับความกลัวครับความกลัวได้ครับเรื่องระหว่างเราไปศึกษาให้รู้ว่าความกลัวมาจากอะไรครับแล้วทำไมมันยังกลัวอยู่อะไรทำนองนี้นะครับก็คือสรุปคือศึกษาธรรมะแล้วทำไมมันยังกลัวอยู่อะไรทำนองนี้ครับสมัยที่ครูบาเริ่มต้นฝึกตัวเองใหม่ๆเราฝึกอยู่ที่บ้านอยู่ที่ห้องพระอยู่ที่บ้านอยู่ที่ห้องนอนตัวเองอยู่ที่ห้องพระตัวเองเราก็คิดว่าเรานี่ไม่กลัวอะไรแล้วพออยู่ห้องพักก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละนั่งสมาธิก็สบายทำอะไรก็สบายอยู่ห้องนอนก็ไม่กลัวไม่มีความกลัวแล้วก็คิดว่าตัวเองนี่เข้าใจความกลัวแล้วแต่ก็ซ้อมไว้นะซ้อมไว้ว่าถ้ามีเหตุการณ์ที่ทำให้เรากลัวเราจะมีคาถาอะไรปกป้องตัวเองพยายามท่องพยายามจดจำคาถาเหล่านั้นเพื่อเป็นเครื่องระลึกนะถ้าเข้าป่าไปเนี่ยเราต้องมีคาถาปกป้องตัวเองยุคก่อนเป็นอย่างนั้นสมัยที่ศึกษาใหม่ๆแต่เราสังเกตดูว่าเราอยู่ที่เราเคยชินมันจะไม่กลัวเช่นที่ห้องนอนที่บ้านที่ห้องพระมันจะไม่มีความกลัวมันเพราะมันรู้สึกว่ามันปลอดภัยแต่ทีนี้เราย้ายสถานที่ปฏิบัติออกไปนอกสถานที่ไม่ได้อยู่ในค่ายตัวเองแล้วไม่ได้อยู่ในบ้านไม่อยู่ในวัดแล้วย้ายออกไปนอกสถานที่คือไปตามป่าตามเขาตามวัดอันดับแรกก็ไปตามวัดก่อนไปตามวัดที่มีกุฏิที่ดีนะมีครูบาอาจารย์สิ่งสำคัญนี่คือเข้าป่าครูบาไปปฏิบัติที่ถ้ำนมผาสมัยก่อนมีพระอยู่รูปเดียวชื่อครูบาโก้มีแค่ครูบาโก้อยู่ครูอาจารย์ตะวันท่านก็ไม่อยู่ตอนนั้นเรายังไม่บวชเลยซ้ำไปเราก็ไปอยู่กับครูบาโก้แต่ก็อยู่ใครอยู่มันนั่นแหละกุฏิมันก็อยู่ในป่าจริงๆโดยบรรยากาศมันรู้สึกน่ากลัวถ้าเข้าป่าจริงนะมันจะน่ากลัวเชื่อไหมว่า
ทางเดินจงกรมนี่อยู่ข้างๆกุฏินี่ครูบาไม่กล้าออกไปเดินไม่กล้าลงจากกุฏิไม่กล้ามุดออกจากมุ้งกดเลยไม่กล้านั่นคือสถานการณ์จริงมันกลัวของจริงมันเป็นอย่างนั้นระหว่างเราอยู่บ้านเราก็บอกไม่กลัวแต่พอเราไปที่เราไม่เคยชินจำไว้นะที่เราไม่เคยชินที่เรารู้สึกว่าเราไม่คุ้นเคยมันจะรู้สึกไม่ปลอดภัยมีความหวาดระแวงหวาดกลัวยิ่งเข้าไปในถ้ำพวกสัญญาที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาพวกนี้มันจะตีขึ้นมาด้วยบรรยากาศพาให้คิดนึกบรรยากาศมันพาไปสถานที่เปลี่ยวมันจะชวนให้คิดไปเรื่อยเปื่อยพอมันคิดไปเรื่อยเปื่อยมันจะเกิดความกลัวนี่คือของจริงมันเป็นอย่างนั้นมันจะกลัวทำอย่างไรล่ะเราถึงจะเอาชนะความกลัวได้นี่สำคัญอยู่นะ หนึ่งต้องกลัวก่อนไม่ใช่ไปอ่านเอานะว่าต้องเอาชนะความกลัวด้วยวิธีไหนเหมือนนั่งฟังครูบาเล่าประสบการณ์ตัวเองอยู่เงี้ยเราไม่มีทางเข้าใจความกลัวได้หรอกเพราะระหว่างนี้เราไม่กลัวเลยเราไม่กลัวแต่เมื่อไหร่ก็ตามความกลัวเกิดขึ้นกับเรานั่นเรียกว่าประสบการณ์จริงเหตุการณ์จริงไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามความกลัวไม่จำเป็นต้องเข้าป่าหรอกถ้าเป็นนักปฏิบัติธรรมก็เข้าป่าอยู่แต่บางคนกลัวคนอื่นจับได้อย่างเงี้ยมันก็คือความกลัวคนอื่นว่าตัวเองไม่ดีมันก็คือความกลัวมีหลายรูปแบบมันมีมาในหลากหลายรูปแบบแต่มันคือสิ่งเดียวคือความกลัวตัวครูบาเองกลัวในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้จักนั่งอยู่กุฏิเนี่ยไม่กล้าลงจากกุฏิ ถามตัวเองว่าตอนไหนเราจะออกไปเดินมันถามตอนไหนเราจะออกไปเดินจงกรมคือใจเนี่ยอยากจะไปเดินจงกรมแล้วแต่ขาไม่ไปขาไม่ยอมยื่นออกไปจากกฎมุ้งกฎเลยเพราะว่าถ้ามันออกจากมุ้งกฎมันรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยก็เลยบีบบังคับตัวเองฝืนใจตนเองออกไปเห็นไหมฟังให้ดีนะฝืนมันกลัวก็ต้องฝืนออกไปฝืนออกไปพอครูบาฝืนออกไปแค่ขานี่ออกจากมุ้งกดแค่นั้นแหละคนนี่ลุกไปทั้งตัวคนนี่ลุกไปหมดเลยบีบบังคับตัวเองไปยืนอยู่ทางเดินจงกรมไม่ได้ไปยืนอยู่ตรงหัวทางเดินจงกรมแล้วก็ข้างทางเดินจงกรมเป็นอะไรเป็นป่ากล้วยโอ้โหป่ากล้วยแล้วกล้วยตานีด้วยมันมีกล้วยน้ำว้ากล้วยตานีผสมกันอยู่ในนั้นเป็นป่ากล้วยสัญญาล่ะคืออะไรความจำได้ผีตานีมันดูหนังมาเยอะไอตัวสัญญาตัวเนี้ยจะผุดขึ้นมาไม่กล้าที่จะมองต้นกล้วยเพราะกลัวมองเข้าไปแล้วเห็นผู้หญิงเป็นผีตานีอยู่ในนั้นมันมีแต่ความกลัวทั้งนั้นแหละกลัวไปหมดทุกอย่างกลัวสารพัดและมันจะกลัวเฉพาะตอนกลางคืนด้วยตอนกลางวันมันไม่กลัวนะตอนกลางวันมันก็เดินจงกรมได้ปกติแต่พอตกกลางคืนกลัวแปลกไหมสถานที่เดิมแต่กลางวันไม่กลัวกลางคืนกลัวเนี่ยเราก็เลยมันกลัวอะไรนักหนาเป็นอะไรนี่ขนนี่ลุกไปทั้งตัวเลยนะพอนึกถึงความกลัวมันจะทำให้เรานี่รู้สึกมันรู้สึกไม่ปกติขนนี่จะลุกสู้ยิ่งขนลุกเท่าไหร่ยิ่งกลัวแปลกไหมขนคอนี่ตั้งไงนะไอ้พวกที่บอกเวลาโดนผีหลอกแล้วหัวฟูน่ะเป็นไปได้จริงๆแหละครูบารู้เลยว่ามันเป็นจริงแน่นอนเพราะว่าแค่เรากลัวแค่เนี้ยขนคอเรายังตั้งนะรู้สึกว่ามันฟูอย่างเงี้ยเคยเป็นไหมเวลาอยู่สถานการณ์จริงมันเป็นอย่างนั้นนะ
เป็นอะไรกลัวกลัวอะไรกลัวผีมันว่าอันดับแรกเลยมันคิดก่อนคิดหาว่ามันกลัวอะไรกลัวผีให้มันมาก่อนเลยกลัวนะตอนนี้ยังไม่เห็นผีสักตัวอย่าเพิ่งกลัวกลัวอะไรกันแน่กลัวความมืดเอาถ้าว่ากลัวความมืดทำไมตอนมันสว่างตอนมันแจ้งทำไมถึงไม่กลัวมืดกับแจ้งมันต่างกันตรงไหนมันต่างแค่ว่ามืดกับแจ้งแค่นั้นเองสถานที่กับสถานที่เดิมทำไมมันยังกลัวไล่ไปพยายามนึกคิดไปตามสิ่งที่เคยได้ยินได้ฟังมานะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็พร่ำสอนว่าสุดท้ายแล้วคนมันกลัวตายนะไล่ไปจนถึงกลัวตายกลัวอะไรกลัวตายทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่อยากตายกลัวตายจริงๆก็แค่คิดไปนั่นแหละพยายามหาเหตุหาผลมันก็ยังไม่หายกลัวเพราะว่าอะไรเพราะมันไม่ถูกกับจริตนิสัยความกลัวยังอยู่เหมือนเดิมแต่พอเลิกคิดแล้วมองมีกิ้งกือตัวหนึ่งเดินมากิ้งกือมันเดินมาไต่มากับพื้นกวักคักกวักคักกวักคักไอ้เราก็เลยมองกิ้งกือการที่เรามองกิ้งกือเราไม่ได้คิดนึกอะไรมันเกิดคำว่าสักแต่ว่าเห็นขึ้นใจที่ไม่ได้คิดนึกความกลัวจึงไม่ปรุงแต่งอยู่ในจิตความกลัวก็เลยขาดไปชั่วขณะหนึ่งเพราะจิตเนี่ยไปสนใจกิ้งกือไปเห็นกิ้งกือกระทบกิ้งกือมากระทบกับจิตสนใจกิ้งกือมากกว่าด้วยนิสัยที่เป็นคนที่เจ้าอัตตามีอัตตามากกลัวแพ้กิ้งกือเราเห็นว่าเฮ้ยทำไมสัตว์ตัวเล็กแค่นี้มันไม่กลัวอะไรเลยเราเป็นคนแท้ๆเรากลับกลัวไปทุกอย่างแต่กิ้งกือมันกลับเดินออกหากินตามสบายใจมันเลยเราเห็นเราเหลือบมองเห็นมันรู้สึกว่ามันนี่หากินอย่างสบายใจเลยมันเดินมันอยากเดินไปไหนมันก็เดินพยายามเดินแล้วเอาหัวนี่คำไปเงี้ยหัวกิ้งกือมันจะคำไปนะพอมันคำเจอมันก็ไต่ไปเรื่อยๆไปเจออะไรมันก็กินเจอพวกเห็ดพวกอะไรมันก็กินไปกลัวแพ้กิ้งกือเพราะรู้สึกว่าเราไม่ได้คิดถึงความกลัวเหล่านั้นความกลัวในใจมันก็พังไปชั่วขณะหนึ่งไอ้ที่กลัวจนมันก้าวขาไม่ออกนั้นเหมือนมันถูกดีดออกไปเลยหายไปจากใจทีนี้ครูบาก็เดินโดยไม่ต้องมีไฟฉายไม่ต้องมีอะไรเลยเดินไปได้หมดอ่ะเดินลงไปลึกลงไปในป่าก็ไปได้เดินขึ้นไปบนนู่นก็ไปได้โดยไม่ต้องมีไฟเลยแค่ใช้ไฟของแสงจันทร์ในวันนั้นมันเป็นวันเดือนหงายวัน15 ค่ำเดือน11พอดีวันลอยกระทงเป็นวันที่เขาลอยกระทงกันพระจันทร์นี่เต็มดวงใช้แค่ไฟแสงจันทร์นั่นแหละแล้วก็เดินไปได้แล้วก็ไปนั่งอยู่ตามหลืบหินตามเงื้อมผาได้หมดเลยโดยที่ไม่มีไฟมีอะไรไม่มีความกลัวแม้แต่น้อยเห็นไหมว่าความกลัวมันไม่ได้อยู่ภายนอกมันอยู่ในใจกลอุบายในการเอาชนะความกลัวหนึ่งต้องเผชิญความกลัวก่อนมานั่งนึกคิดเอาไม่ได้ระหว่างที่มันยังไม่มีความกลัวมันก็ไม่กลัวมันก็อยู่ได้หมดอะบาปฏิบัติอยู่ห้องพระนี่โอ้ยสบายพอไปเจอเหตุการณ์จริงมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะดิ ของจริงกับการคิดเอามันคนละอย่างเลยต่อให้อ่านตำราเรื่องของความกลัววิธีเอาชนะความกลัวอ่านจนเข้าใจแค่ไหนก็ตามเถอะพอไปเจอเหตุการณ์จริงเนี่ยคนละอย่างสถานการณ์จริงกับสิ่งที่ตนคิดว่าตนรู้เนี่ยมันคนละเรื่องมันต้องเผชิญบ่อยๆงั้นครูบาอาจารย์ท่านจะบอกแล้วที่ตรงไหนกลัวให้ไปที่นั่นเรากลัวตรงไหนให้ไปอยู่ที่นั่นท่านบอกอย่างนี้แต่เรานี่แค่ก้าวขามานั่งนอกกุฏินี่เคยไหมไม่ต้องไปไกลหรอกไม่ต้องไปในป่าในเขาหรอกแค่ออกจากกุฏิไปคนเดียวนี่แล้วไปนั่งอยู่ตามโขดหินเนี่ยอันนี้ก็ยากแล้ว
มันจะกลัวสารพัดกลัวแมลงกลัวงู ไม่ได้กลัวจะผีหลอกนะกลัวงูกลัวแมลงกลัวคน กลัวคนมาทำร้ายกลัวตื่นสาย สารพัดความกลัว มีพระรูปหนึ่งท่านมาพักที่คือออกมาพักตรงเงื้อมผาข้างกุฏตนเองห่างจากกุฏไม่ไกลประมาณหน้าต่างนี่แหละไม่ไกลเดินประมาณสัก19ก็น่าจะถึงนะท่านบอกท่านกลัวผีว่าอย่างนั้นแต่อยู่ในกุฏมันไม่กลัวพอออกมานอกกุฏมันกลัวทั้งที่ห่างกันแค่19นั่นเห็นไหมเมื่อใจมันเชื่อสิ่งใดมันจะเกิดความกลัวกับสิ่งนั้นมีพระอคันตุกะมาพักที่วัดท่านมาเราก็ให้ท่านไปพักที่กุฏมีกุฏหนึ่งที่พระเพิ่งมรณภาพไปได้สัก2 วันนี่แหละเพิ่งเอาศพออกไปไว้ที่ศาลาสิ้นลมสักวัน2 วันเนี่ยจำไม่ผิดแล้วก็ให้พระอคันตุกะไปพักเราก็เลยถามว่าเป็นยังไงบ้างครับหลับดีไหมหลับสบายมากเลยครับท่านบอกหลับสบายมากเลยครับหลับดีหลับสบายครูบาก็เลยบอกว่าเนี่ยพระองค์ที่ท่านพักอยู่ก่อนหน้าเนี่ยยังนอนอยู่ศาลาสิ้นลมอยู่ยังไม่ได้เผาท่านเพิ่งมรณภาพไปท่านก็พักอยู่กุฏนี่แหละตกเย็นมาหาพระองค์นั้นไม่เจอแล้วอยู่กุฏอคันตุกะท่านย้ายกุฏไปอยู่กุฏข้างๆห่างกันประมาณคือห่างกันแค่กุฏิเดียวอ่ะท่านย้ายไปอีกกุฏหนึ่งเพราะอะไรเพราะกุฏเนี้ยมีผีคนตายกลัวผีคิดว่าถ้าเป็นผีมันจะเดินไปหาไม่ได้เหรอถ้ามันมีอยู่ดังนั้นอ่ะกุฏมันก็ กุฏมันไม่ได้ไกลนะนี่มันหลอกตัวเองเห็นไหมว่าหลอกตัวเองนะเพราะว่าอะไรเปลี่ยนกุฏิแล้วสบายใจขึ้นนะกุฏนี้ไม่มีคนตายสบายใจกุฏนั้นอยู่ไม่ได้กลัวแค่นี้เองแหละคนน่ะนะหลอกตัวเองเขาเรียกหลอกตัวเองเพื่อให้ตัวเองสบายใจแค่เปลี่ยนกุฏนะถ้ามันผีมีอยู่กุฏนั้นจริงๆเนี่ยมันจะเดินไปหากุฏนี้ไม่ได้เหรอหรือว่ามันอยู่โซนพระมันจะไปโซนไม่ชีไม่ได้เหรอผีขนาดคนยังไปได้เลยทำไมผีมันจะไปไม่ได้มันน่าวิเคราะห์ดูไหมมันอยู่ตรงไหนกันแน่ผีเนี่ยคนมีผีไปไหนก็มีผีหมดอ่ะคนที่มีผีนะคนที่ไม่มีผีไปไหนก็ไม่มีผีมันอยู่ไหนอะไรคือผีคือความกลัวเห็นไหมถ้าคนมันรู้จักผีมันไม่กลัวผีหรอกเพราะคนรู้จักความกลัวแต่คนที่ไม่รู้จักผีจะกลัวผีเพราะผีคือความกลัวนะอย่างเมื่อก่อนนี้เล่ากันนะกุฏอะไรนะกุฏแดงพี่นัทกุฏแดงเหรอกุฏแดงกุฏว่าเฮี้ยนแล้วบอกว่าถ้าผีมันอยู่กุฏแดงจริงมันมีผีอยู่ที่กุฏแดงจริงแล้วแค่กุฏแดงกับกุฏอื่นมันห่างกันแค่ไหนผีมันจะมาไม่ได้เชียวหรือมันจะมีแค่อยู่กุฏแดงนั้นเข้าใจไหมเข้าใจในสิ่งที่ครูบาพูดไหมหรือมันต้องอยู่แต่กุฏแดงเหรอใช่สิมันถูกขังอยู่ในมิติในมีขอบเขตเหรอมันขี้ร้ายกว่าจิ้งจกจะไปกลัวมันทำไมถ้าอย่างนั้นน่ะจิ้งจกตุ๊กแกมันยังย้ายกุฏิได้เลยขนาดจิ้งจกมันยังย้ายกุฏิได้นะตัวมันเล็กนิดเดียว
อันนี้ผีแท้ๆย้ายไม่ได้ไปกลัวมันทำไมพอไปอยู่กุดแดงพอไปนอนกุดแดงต่างคนก็บอกมีผีนะพอนอนกุดตัวเองนี่สบายหลับสบายผีมันอยู่ตรงไหนกันแน่ผีมีแต่อยู่ในความเชื่อเท่านั้นแหละฟังให้ดีนะผีมีอยู่ในความเชื่อเมื่อเชื่อสิ่งใดนะย่อมเป็นสิ่งนั้นเธอจงระวังความคิดของเธอเพราะความคิดของเธอจะนำไปสู่ความเชื่อของเธอเธอจงระวังความเชื่อของเธอเพราะความเชื่อของเธอจะกลายเป็นการกระทำของเธอเพราะมันเชื่อว่ามีผีการกระทำของมันคืออะไรกลัวเธอจงระวังความเชื่อของเธอเธอจงระวังการกระทำของเธอเพราะการกระทำของเธอจะนำไปสู่นิสัยพวกประเภทนี้ไปไหนก็มีผีแค่ได้ยินเสียงก็ก๊อกแก๊กก็ว่าผีแล้วแค่ได้กลิ่นเหม็นก็ว่าผีแล้วนี่เขาเรียกว่าปรุงแต่งเพราะความกลัวมีอำนาจผลักดันให้มันคิดปรุงแต่งนะความกลัวเป็นตัวผลักดันให้คิดความคิดมีเชื้อคือความเชื่อที่มันมีอยู่ในจิตในใจนั่นเป็นเชื้อถ้ามันเชื่อว่ามีผีปุ๊บมันก็จะปุ้งไปทางผีไปนั่งอยู่ในป่าได้กลิ่นเหม็นมากระทบจมูกเอาแล้วเจ้ากรรมนายเวรเปรตมาขอส่วนบุญได้ยินเสียงเงี้ยนะเสียงเปรตว่ะเสียงอะไรก็ไม่รู้นะนั่งอยู่ด้วยกัน10 คนตีความเป็นคนละอย่างเอาฝรั่งมานั่งเอาคนที่มีความเชื่อเรื่องผีมานั่งเอาคนอิสลามมานั่งเอาคนคิดมานั่งเอาพวกที่ไม่มีศาสนามานั่งเอาพวกนักชีววิทยามานั่งเชื่อไหมว่าไอ้เสียงเนี่ยเสียงเดียวเนี่ยไอ้พวกที่นั่งอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยตีความไม่เหมือนกันทุกคนเชื่อว่ามีผีก็ว่าเสียงผีเสียงเป็ดเนี่ยเสียงเป็ดร้องเนี่ยนะถ้าเป็นอิสลามก็จะพูดไปทางความเชื่อของอิสลามเป็นคริสต์ก็จะพูดไปทางความเชื่อของคริสต์ถ้าเป็นพวกวิทยาศาสตร์ก็จะพูดไปทางวิทยาศาสตร์พวกนักชีววิทยาก็จะบอกว่าเป็นเสียงสัตว์ชนิดนี้นะพวกวิทยาศาสตร์เป็นเสียงของลมที่มันผ่านช่องนั้นช่องนี้แน่ว่าไปตามความรู้ของตัวเองคนเหล่านี้ล้วนแต่ปรุงแต่งทั้งนั้นความจริงคืออะไรรู้ไหมวิจบนั่นแหละความจริงง่ายๆแต่ไม่มีใครที่จะเข้าถึงความจริงหรอกเพราะอะไรเพราะมันจะปรุงแต่งเพราะมันมีความอยากความสงสัยเป็นตัวผลักดันให้มันพยายามหาคำตอบเพราะมันเข้าใจว่าถ้าได้คำตอบว่าเป็นเสียงอะไรแล้วมันถึงจะยอมนั่นแหละเรียกว่าคาดคะเนปรุงแต่งทั้งที่เสียงเดียวกันนั่นแหละแต่ทำไมปรุงแต่งไปคนละอย่างนี่มันน่าสนใจไหมมันน่าคิดไหมนี่แหละถึงบอกว่าเราจะเข้าถึงความจริงได้อย่างไรการที่ไม่ปรุงแต่งสิ่งได้มากระทบทั้งหมดทั้งมวลนะเสียงที่มากระทบไม่ปรุงแต่งว่าเป็นนั่นเป็นนี่ก็แค่ได้ยินว่าเป็นเสียงนะสิ่งที่รู้ว่าเป็นเสียงสัตว์นี้ก็รู้ว่าเป็นเสียงสัตว์สิ่งที่ไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้ก็รู้ว่ามันไม่รู้ว่าเสียงอะไรก็จบนะยังนั่งอยู่ในป่าได้ยินเสียงบุนบูนรูนนะเป๊กๆเนี่ยรู้เลยว่าเสียงรถสบายเพราะมันรู้ว่าคือเสียงรถนะแต่ถ้ามันเป็นเสียงที่ไม่เคยได้ยินล่ะมันจะกลัวเพราะมันไม่รู้โดยธรรมชาติของจิตจะมีความสงสัยในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ไม่เคยมีประสบการณ์อย่างเสียง
เดินอยู่ในป่านั่งอยู่ในป่าได้ยินเสียงเนี่ยเหมือนคนเอาไม้มาเคาะกับใบไม้เป็นพันๆคนอะวู้สู้อย่างเงี้ยเพราะเราไม่รู้จักว่ามันคือเสียงอะไรเราจะกลัวคนนี่จะลุกไปทั้งตัวเลยแต่พอเรารู้ว่าอ๋อเสียงปลวกมันสั่นหัวคนที่มีประสบการณ์คนที่มีความชำนาญในการอยู่ในป่าจะรู้ว่านี่คือเสียงของปลวกที่มันกำลังเอาหัวนี่ฟาดกับใบไม้เพื่อขู่กับเขาเรียกว่าเอาไว้ขู่สัตว์ที่กำลังเดินมาไม่ให้มาใกล้บริเวณนั้นคนที่รู้ว่าเป็นเสียงปลวกก็สบายคนที่ไม่รู้จะเริ่มคิดแล้วเล่นกูแล้วเล่นกูแล้วถ้าคนคิดว่ามีผีก็จะเป็นผีไปทันทีนี่เขาเรียกว่าปรุงแต่งก็เกิดจากจิตมีความสงสัยเนี่ยจิตส่งออกนอกหมดเลยไม่มีทางที่จะเห็นเฉยๆได้ยินเฉยๆได้ใบไม้ขยับอย่างเงี้ยเล็ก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 มันก็ขยับอยู่ใบเดียวมันอย่างเงี้ยลมก็ไม่มีนะก็จะเริ่มเอาแล้วมันเป็นไปได้ยังไงทำไมใบไม้ถึงขยับได้นะแล้วขยับอยู่ใบเดียวใบอื่นไม่ขยับหาเหตุผลไม่ได้ก็จะตีใส่สิ่งลึกลับหมดนะลองไปดูสินี่คือประสบการณ์นะมันปรุงแต่งคิดไปต่างๆนานามันไม่เคยเห็นเฉยๆหรอกจบมันเห็นเฉยๆได้มันไม่มีปัญหานะการคาดคะเนการส่งจิตออกนอกเป็นอย่างไรจะยกตัวอย่างให้ฟังนะถ้าเป็นผู้หญิงผู้ที่เคยมีลูกมีลูกน้อยๆมีเด็กน้อยพอได้ยินเสียงเด็กร้องเด็กมันร้องไห้เราก็จะพยายามคิดว่าลูกคงหิวก็เอานมมาป้อนพอป้อนปุ๊บมันก็ไม่ยอมกินไม่กินไม่พอยังไม่หยุดร้องอีกนะก็เลยหรือมันป่วยมันมีอะไรมันป่วยหรือนะก็พยายามแก้ไปอีกพอไปรักษามันก็ไม่ยอมหยุดไม่ยอมจนหมดปัญญาที่จะช่วยให้เด็กหยุดร้องได้แล้วเด็กร้องจนหน้าดำหน้าแดงแล้วทีนี้ก็สงสัยผีมากวนนั่นฮะนี่คือการปรุงแต่งการคาดคะเนนะคาดคะเนว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นเขาต้องเป็นอย่างนี้พยายามหาเหตุหาผลไปแก้อาการที่เด็กมันร้องนะมันจะไปในลักษณะนี้หมดอะนั่นเขาเรียกว่ารู้ไม่จริงสักอย่างเป็นการคาดคะเนของเราว่าเด็กคงหิวเห็นไหมที่แรกเข้าใจว่าเด็กคงหิวพอมันเอาความหิวเอาอาหารไปป้อนมันไม่กินเด็กมันป่วยพยายามคำดูตัวมันร้อนไหมทุกอย่างทำพอทำทุกอย่างแล้วมันยังไม่หยุดต้องมีอะไรมากวนมันแหละนั่นเริ่มแล้วพอมันเกินสติปัญญาตนเองแล้วก็จะเริ่มว่าเด็กนั้นมีผีมีอะไรมากวนก็เริ่มไปหาหมอผีไปให้พระผูกแขนทีนี้นะเป็นไปตามความเชื่อนี่คือการส่งจิตออกนอกทั้งหมดไม่มีทางรู้แจ้งสิ่งที่ไม่ส่งจิตออกนอกเป็นอย่างไร การรู้แจ้งเป็นอย่างไรเราเจ็บท้องต่อให้เราไม่ร้องสักแอะเราก็รู้ว่าเราเจ็บท้องเราปวดหัวต่อให้เราไม่แสดงอากับกิริยาในการปวดหัวเลยก็ตามเราก็รู้ว่าเราปวดหัวเราหิวเรารู้เราง่วงเรารู้เราโกรธเรารู้เราสงบเราไม่สงบเรารู้นี่เรียกว่าปัจจตังธรรมะต้องรู้อย่างนี้ไม่ได้รู้ไปข้างนอกรู้ข้างนอกเป็นสมุทัยทั้งหมดเลยเป็นการคาดคะเนเอาหมดไปรู้ว่าคนนั้นเป็นพระอริยะคนนี้เป็นพระปุถุชนนะคนนี้มีศีลคนนี้ไม่มีศีลคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นนั่นเรียกว่ารู้ข้างนอกหมดส่งจิตออกนอกนักปฏิบัติธรรมไม่เป็นเช่นนั้น เพราะการรู้เหล่านั้นล้วนจากการคาดคะเนของเราเท่านั้นฉะนั้นจำไว้เลยว่าถ้าใครไปบอกว่าคนนี้เป็นพระอริยะคนนี้เป็นพระโสดาบันนะคนนี้เป็นพระสกิดาเป็นคนนี้เป็นพระอนาคาคนนี้เป็นพระอรหันต์นะแล้วก็ไปพูดว่าเนี่ยโยมนี่เป็นพระนั้นพระนี้พวกนี้เดาทั้งหมดนะเดาหมดส่งจิตออกนอกหมด
เจอหน้ากันปุ๊บนี่รู้เลยปั๊บว่าเนี่ยพระโสดาบันมาแล้ว นั่นคือการอวดอ้างตน พูดอย่างนั้นเพื่อว่าตนนี้มีภูมิรู้ที่สูงกว่า จึงเห็นพระโสดาบัน ง่ายๆมันเป็นหลักง่ายๆผู้ที่มีธรรมจริงไม่ทำอย่างนั้น ไม่แสดงอย่างนั้น ไม่พูดอย่างนั้น ท่านจะเห็นเฉพาะคนที่เดินมาเท่านั้น ผู้หญิงเดินมาหรือผู้ชายเดินมาท่านเห็นแค่นั้น ส่วนเขาจะเป็นอะไรนั้นท่านไม่เห็น เพราะจิตท่านไม่ส่งออกนอก ท่านจะไม่ส่งจิตออกนอกไปตัดสินคนนั้นว่าเป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งนี้ไม่เลยธรรมะที่แท้จริงเห็นปัจจตังภายในบุคคลที่มีจิตเขาเรียกว่าเป็นผู้รู้ที่เด่นอยู่ภายในเท่านั้นความรู้เด่นอยู่ในภวังค์จิตอยู่ในอาการจิตเรียกว่ารู้แจ้งในจิตเห็นในจิตหรือเรียกว่าจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งไม่ได้เห็นจิตคนอื่นเห็นจิตตนเองเห็นใจตนเองนะเห็นรูปตนเองเห็นนามตนเองคำพูดง่ายคือเห็นร่างกายและจิตใจของตนเองหากไม่ปฏิบัติมุ่งเข้ามาจุดนี้ผิดหมดอุบาก้าบอกเลยปฏิบัติธรรมหากไม่มุ่งเข้ามาสู่ใจตนเองนั้นผิดหมดเลยนะไม่มีทางที่จะไปรู้จักคนอื่นได้ขนาดตัวเราเองนี่กูจะรู้จักนี่ต้องอาศัยสติเป็นอย่างมากเมื่อก่อนนี่ไม่ได้มีสติไม่รู้จักนิสัยตัวเองหรอกไม่เคยรู้หรอกว่าตัวเองนี่จิตใจนี่โสมมแค่ไหนใจเราโง่เขาแค่ไหนยังสำคัญว่าตนฉลาดอยู่เสมอนั่นแหละคือไม่รู้จักตนเองคนที่พอรู้จักตนเองคือรู้ว่าตัวเองโง่แล้วเฝ้าเพียรมองอยู่ในใจตนเองนี่เขาเรียกว่ารู้อยู่ภายในเรียกว่ามรรคเป็นมรรคเป็นผู้เดินดำเนินอยู่บนหนทางแห่งมรรคนะคือจิตนี่รู้เด่นอยู่ภายในผลอันเกิดจากจิตที่รู้แจ้งอยู่ภายในเรียกว่านิโรธไม่ใช่รู้ข้างนอกเราเห็นมากมายเลยนะหลายคนมากมายที่พยายามไปรู้จักคนอื่นอย่างงั้นรู้จักคนนี้ก็ตีจากบุคลิกนิสัยเขาเท่านั้นเองจากคำพูดของเขาแล้วก็ไปตัดสินเขาอย่างนั้นเรียกว่าคาดคะเนทั้งนั้นเอาประสบการณ์ของตนเองไปตัดสินคนอื่นหมดโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปคนที่เข้าถึงธรรมะอันลึกซึ้งหรือเข้าถึงที่สุดแห่งธรรมจะไม่มีสิ่งเหล่านี้ปรากฏท่านจะไม่รู้คนอื่นเลยท่านจะรู้คนอื่นเท่าที่เขาแสดงขึ้นเท่านั้นรู้เท่าที่คนอื่นเป็นอยู่นั่นจะไม่ไปรู้ว่าโอ้ยนะองค์นี้เป็นพระอริยะนะไม่มีเพราะว่าพระอริยะไม่มีอยู่ข้างนอกนะคนนี้เป็นคนพาลนะไม่มีเพราะคนพาลไม่ได้อยู่ข้างนอกคนนี้เป็นบัณฑิตนะไม่มีเพราะบัณฑิตไม่ได้อยู่ข้างนอกไปนี่เป็นเปรตเนี่ยไม่มีเพราะเปรตไม่ได้อยู่ข้างนอกอยู่ในใจเรามนุษย์สเปโตมีกายเป็นมนุษย์ใจเป็นเปรตเห็นก็เห็นในใจเราเห็นใจที่มันมีความยึดมั่นความหวงแหนนะความปรารถนาความอยากได้ความโลภมากอยากได้ของเขาหวงของตนเองไม่อยากให้เขาอันนั้นเรียกว่าเปรตเห็นอยู่ในใจเราไม่ได้เห็นเขานะครูบาถึงยกตัวอย่างเมื่อก่อนเนี่ยหลวงตาเคยพูดว่ามึงอยากเห็นเปรตไหมกูจะพาไปดูท่านว่าอยากเห็นเปรตไหมไอเราก็เข้าใจว่าที่หลวงตาพูดนี่มันคงเป็นเปรตเหมือนในหนังอ่ะเป็นตัวที่มันไอมือยาวๆปากจุ๋ๆอะไรเงี้ยนะเหมือนในหนังที่เราเข้าใจกันหลวงตาก็เลยบอกไว้ว่าถ้ามึงอยากเห็นเปรตให้มึงเอาของมาทานนะแต่ถ้ามึงไม่อยากเห็นให้มึงทานแล้วรีบหนีมึงเอามาวางไว้แล้วมึงรีบหนีเลยแต่ถ้ามึงอยากเห็นให้มึงนั่งดู ทีนี้มันจะมีคนอยู่สองประเภทคนประเภทที่หนึ่งจะมองเห็นเปรตคือคนนอกจะเห็นคนที่มาเอาของทานมาแย่งเอาของทานนั้นเป็นเปรตมีคนประเภทที่หนึ่งส่วนผู้ที่มีปัญญาเป็นประเภทที่สองนะอาจจะนั่งดูคนที่มาเอาของทานแล้วคอยตำหนิเขาว่าไอ้พวกนี้เป็นอย่างนั้น
เนี่ยมีความหวงว่าเห็นอันนี้หยิบไปหลายถุงทำไมต้องหยิบไปหลายถุงไม่รู้จักแบ่งปันอย่างนั้นอย่างนี้มีความหวงมีความอยากจัดแจงสิ่งเหล่านั้นคือมีความเป็นเจ้าของในสมบัติที่ตนทานอยู่คนที่มีปัญญาจะเห็นใจตัวเองว่านี่ใจเรามีความหวงเนี่ยนี่เรียกว่าเห็นเปรตที่แท้จริงเราเห็นเปรตประเภทไหนเราเห็นประเภทที่หนึ่งหรือประเภทที่สองนะเคยเห็นเปรตประเภทที่สองไหมหลวงตาแค่พูดว่าถ้ามึงอยากเห็นเปรตให้มึงนั่งดูแต่เราก็ไปตีความว่าเขาคงเป็นเปรตแหละเขามาแย่งกันแต่ความหมายของหลวงตาคืออะไรดูใจตนเองเวลากระทบเนี่ยสิ่งที่ทานตัวเองทานไปเนี่ยมันหวงเห็นไหมเห็นใจตัวเองไหมแต่ถ้ามึงไม่อยากเห็นเปรตให้มึงรีบหนีคือการที่ไม่เห็นสิ่งนั้นจะไม่เกิดการปรุงแต่งคิดไปอย่างนั้นก็จะไม่เห็นเปรตเราเห็นเปรตแบบไหน 99.99% เห็นประเภทที่หนึ่ง แต่ทีนี้พอได้ยินครูบาพูดงี้แล้วอ๋อเห็นประเภทที่สองขึ้นทันทีทีนี้พอไปเห็นอย่างนี้ก็จะเริ่มเห็นตัวเองมากขึ้นก็ใช่ไหม นี่ทุกอย่างอยู่ในใจจำไว้เลยนะว่าภพทุกภพอยู่ในจิตภพทุกภพเกิดในจิต31ภพเกิดในจิตภพต่างๆเวียนเกิดเวียนตายในจิตจิตคือจักรวาลจักรวาลคือจิตสิ่งต่างๆล้วนเกิดในจักรวาลภพไม่มีข้างนอกนี่พูดถึงธรรมะที่จะนำไปสู่ความพ้นออกจากความทุกข์ต้องเห็นภพในใจสัตว์นรกต้องเห็นในใจตนไม่ได้เห็นสัตว์นรกด้วยการคาดคะเนว่าอยู่นู่นใต้บาดาลอยู่เมืองมิติหนึ่งไม่ได้เห็นเทวดาอยู่บนฟ้านะสวรรค์ชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ชั้น6ไม่ได้เห็นอย่างนั้นไม่ได้เห็นพรหมที่นะเป็นแสงสว่างที่เราเข้าใจจากการอ่านมาแต่พรหมคือสภาวะแห่งจิตเทวดาคือสภาวะแห่งจิตมนุษย์คือสภาวะแห่งจิตสัตว์เดรัจฉานคือสภาวะแห่งจิตสัตว์นรกคือสภาวะแห่งจิตเห็นจิตที่เป็นไปตามสภาวะนั้นมีสภาวะมากน้อยเท่าไหร่ก็เห็นจะเห็นขั้นของภพภูมิมากน้อยเท่านั้นภพต่างๆจึงเป็นเรื่องของจิตเมื่อพ้นออกจากจิตก็พ้นออกจากภพเข้าใจไหมเมื่อพ้นออกจากจิตก็พ้นออกจากภพเมื่อพ้นออกจากภพก็เข้าสู่ความจริงจิตที่เป็นอิสระจะล้อมรวมกับทุกสรรพสิ่งเข้าถึงสภาวะธรรมโดยความเป็นปกติไม่มีความขัดแย้งย้อนแย้งกับสภาวะความจริงใดๆไม่มีความเห็นเข้าไปตัดสินในสิ่งที่ปรากฏขึ้นล้วนเข้าใจสมมุติว่าสิ่งเกิดสิ่งดับเท่านั้นอารมณ์เกิดอารมณ์ดับเท่านั้นจนเห็นแจ้งจนสู่ความไม่เกิดจึงไม่ดับแรกๆก็จะเห็นว่ามันเกิดมันดับก่อนเนี่ยขั้นของการศึกษานะขั้นนี้จะเห็นว่ามันเกิดมันดับถ้าเห็นอย่างนี้ได้ก็ถือว่าเก่งแล้วให้เรียนรู้ไปอย่าไปรำคาญมันนะอารมณ์เกิดขึ้นก็เห็นอารมณ์ตัวเองปุ๊บอย่าไปรำคาญมันก็ปล่อยยิ้มใส่มันรู้จักมันเท่าที่มันเป็นรู้จักมันเท่าที่มันสัมผัสกับเราอย่าไปเอาสิ่งที่เราไม่รู้จักมาแบกไว้อย่าไปเอาอนาคตมาเป็นภาระของปัจจุบันอย่าเอาอดีตที่มันผ่านไปแล้วนะมาเป็นภาระของปัจจุบันเพราะอดีตกับอนาคตล้วนมีในความเชื่อมีในความคิดเท่านั้นไม่คิดถึงไม่มีไม่ระลึกถึงไม่มีแต่ด้วยความกลัวด้วยความยึด
ยึดในอดีตและวิตกกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงสิ่งเหล่านี้จะผลักดันให้มันคิดความกลัวจะผลักดันให้คิดความกังวลจะผลักดันให้นึกถึงยิ่งนึกถึงยิ่งกังวลยิ่งกังวลยิ่งนึกถึงเพราะมีความกลัวเมื่อไรก็ตามเราอยู่กับกายอยู่กับลมได้เราจะไม่นึกคิดสิ่งใดการที่เราไม่แบกความคิดไว้ไม่นึกคิดสิ่งใดเราจะเห็นว่าเพราะเหตุแห่งความคิดนี้ไม่มีอารมณ์นี้จึงตั้งอยู่ไม่ได้เพราะเหตุแห่งการรู้เท่าทันอารมณ์โดยไม่คิดนึกปรุงแต่งต่ออารมณ์ก็ตั้งอยู่ไม่ได้เนี่ยมันจะรู้จักปุ๊บเราตัดเข้าสู่ลมเขาเรียกว่าหลบเข้าสู่หนทางอันพ้นทุกข์ไม่สร้างเหตุแห่งทุกข์เพิ่มไม่ปรุงต่อสิ่งที่กระทบขึ้นมาแน่นอนว่ามันยังไม่หมดมันยังมีสิ่งต่างๆกังวลเกิดขึ้นอยู่ในใจเราอยู่เสมอแต่ถ้าเรารู้จักว่ามันเป็นของมันอย่างนั้นแหละช่างมันนั่นคืออนุสัยช่างมันกลับมาสู่ลมก่อนกลับมาอยู่กับลมให้ได้มีเราคนเดียวบนโลกเราจะเดินอยู่บนหนทางนี้เพียงลำพังหนทางนี้เธอต้องเดินคนเดียวนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านแสดงไว้หนทางนี้เธอต้องเดินคนเดียวนะหนทางนี้ลำบากมากนะเพราะอะไรเพราะมันต้องฟื้นออกจากอำนาจแห่งอารมณ์เก่าๆต้องฟื้นออกจากความคิดถึงฟื้นออกจากความอยากฟื้นออกจากความกลัวมันลำบากที่สุดเลยฟื้นออกจากความที่เคยพอใจหนทางนี้จึงลำบากมากหนทางนี้โดดเดี่ยวมากหนทางนี้เธออาจตายได้นะแต่มีเพียงหนทางนี้หนทางเดียวที่จะพาเราสรรพสัตว์นั้นพ้นออกจากความทุกข์ทั้งหมดได้การปฏิบัติธรรมนี้จึงมุ่งไปสู่การไปเพียงผู้เดียวไม่ได้บวชมาหาเพื่อนนะกัลยาณมิตรที่แท้จริงไม่ใช่ภายนอกนะไม่ใช่ว่ามีเพื่อนที่ดีถึงเรียกว่ากัลยาณมิตรที่ดีนะอันนั้นเป็นกัลยาณมิตรของปุถุชนความเข้าใจของปุถุชนจะเข้าใจว่ามีเพื่อนดีมีสังคมดีมีครอบครัวดีมีครูบาอาจารย์ดีถึงจะเรียกว่ากัลยาณมิตรแต่นั่นเป็นเพียงแค่ภายนอกกัลยาณมิตรภายในเป็นเรื่องแห่งสภาวะหนึ่งมีความดีเป็นกัลยาณมิตรนะนี่มีความดีเป็นกัลยาณมิตรมีศีลเป็นกัลยาณมิตรศีลกับจิตเนี่ยเป็นกัลยาณมิตรกันความดีกรรมดีเป็นกัลยาณมิตรแห่งจิตหรือพูดง่ายๆทั้งหมดทั้งมวลคือสตินั่นแหละคือกัลยาณมิตรของจิตสติคือทั้งหมดแห่งพรหมจรรย์สติในที่นี้ต้องประกอบไปด้วยศีลสมาธิปัญญาเรียกว่าสัมมาสติเป็นสติที่ประกอบไปด้วยประโยชน์เป็นธรรมมุ่งไปสู่ทางธรรมเพียงฝ่ายเดียวสิ่งเหล่านี้เรียกว่ากัลยาณมิตรทั้งหมดของพรหมจรรย์หรือพรหมจรรย์คือทั้งหมดแห่งจิตอันเดียวกันนะสติก็คือพรหมจรรย์ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเรียกว่าพรหมจรรย์สามสิ่งเนี่ยเรียกว่าพรหมจรรย์เอาสามสิ่งนี้มาเป็นกัลยาณมิตรของจิตเมื่อจิตมีสามสิ่งนี้เป็นเครื่องดำเนินจิตนี้ก็จะนำไปสู่ความเป็นพรหมจรรย์เช่นกันเข้าไปสู่คำว่าศีลสมาธิปัญญาเป็นอันเดียวนะหรือพูดง่ายๆคือสติระลึกรู้อยู่นั่นแหละคือกัลยาณมิตรทั้งหมดของจิตหรือพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธะก็ได้ศีลสมาธิปัญญาเรียกว่าพุทธะก็ได้สติเรียกว่าพุทธะก็ได้นะเพราะสิ่งนี้คือพุทธะทีนี้เราจะเห็นพุทธะอย่างแท้จริงไม่ได้เห็นเป็นรูปเป็นคนนะไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าที่เป็นคนนุ่งเหลืองห่มเหลืองเป็นลักษณะที่เราเข้าใจเป็นคนมาไม่มีพระพุทธเจ้าที่แท้จริงไม่ใช่คนเป็นสภาวะเท่านั้นเป็นสภาวะของศีลสมาธิปัญญาของพุทธะ
มีคำถามจากแม่ชีนะคะเวลานั่งสมาธิพอจิตรวมนิ่งสงบแล้วจะเห็นภาพอดีตของตัวเองย้อนหลังฉายให้ดูช้าๆไม่อยากดูเพราะดูแล้วบีบหัวใจไม่ต้องการเห็นจะทำอย่างไรคะรู้จักมันเท่านั้นพอจิตเริ่มมีกำลังของสมาธินิดหน่อยอย่าเรียกว่ารวมแล้วสงบไม่ได้นั่นเรียกว่าจิตยังไม่สงบมีเพียงแค่เป็นสมาธินิดหน่อยพอมีสมาธิขึ้นมานิดหน่อยจะเริ่มเห็นนิมิตความคิดจะชัดขึ้นจะเริ่มเห็นนิมิตต่างๆปรากฏขึ้นนิมิตหมายถึงสัญลักษณ์จะเห็นเป็นผู้ชายบ้างเป็นผู้หญิงบ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นเปรตเป็นนั่นเป็นนี่เป็นสัญลักษณ์นิมิตเหล่านั้นคือสัญลักษณ์นำไปสู่อะไรถ้าเห็นพระพุทธเจ้าเป็นนิมิตเป็นภาพพระพุทธเจ้าขึ้นมาใจก็ได้รับผลคือความปิติเห็นไหมเพราะมันคือสัญลักษณ์แห่งความดีถ้าไปเห็นเปรตเห็นผีเห็นควายเห็นอะไรก็ตามใจได้รับผลคือความกลัวความทุกข์เพราะสิ่งอันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่นำไปสู่ความทุกข์อาจารย์จำไม่ได้ว่านิมิตหมายถึงสัญลักษณ์จิตสงบลงบ้างเพียงเล็กหน่อยเล็กน้อยเท่านั้นเองมันจะเห็นสิ่งนี้บางคนก็เป็นบางคนก็ไม่เป็นนะไม่ใช่จะเป็นทุกคนนะส่วนใหญ่ไม่เป็นคนเป็นนี่ส่วนน้อยนะคนเป็นนี่ส่วนน้อยหากไปหลงนิมิตเหล่านั้นนะไปหลงสำคัญมั่นหมายว่าเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาในนิมิตเหล่านั้นนั่นก็จะเป็นเครื่องกั้นความรู้คนที่ฉลาดจะได้ประโยชน์จากนิมิตคนที่มีปัญญาจะได้ประโยชน์จากนิมิตคือจิตที่มีปัญญาจะเห็นนิมิตนั้นเป็นประโยชน์จิตที่ไม่มีปัญญาจะหลงนิมิตว่าเป็นจริงเป็นจังจะได้อารมณ์จากนิมิตนั้นจะเกิดความกลัวความกังวลความหวาดระแวงขึ้นกับนิมิตที่ปรากฏนะพอสิ่งเหล่านั้นปรากฏขึ้นก็แค่รู้ว่ามันปรากฏขึ้นแล้วก็กลับมาสู่ลมหายใจมาสู่ลมหายใจไม่ต้องกลัวว่าจิตจะถอนออกจากสมาธิเราอย่าเข้าใจสมาธิว่าเงียบหายการรู้จักนิมิตอยู่เห็นอยู่ซึ่งนิมิตโดยไม่เข้าไปร่วมกับนิมิตนั่นเรียกว่าผู้มีสมาธิการเห็นลมเข้าลมออกนั่นเรียกว่าผู้มีสมาธินะแต่ว่าใครก็ตามที่กลัวว่าถ้าลมนี้กลับมาชัดอีกเหมือนเดิมจิตนั้นเสื่อมออกจากสมาธินั่นคือผู้ไม่มีสมาธิเพราะสมาธิในขั้นนี้ไม่ใช่การเงียบหายอย่าเข้าใจสมาธิว่าเงียบหายนะสมาธิเป็นผลพวงอันเกิดจากสติสติเป็นเหตุสมาธินั้นจึงเป็นผลฟังคำนี้ไว้ให้ดีสติกับสมาธิจึงเป็นสิ่งเดียวกันแยกกันไม่ได้สมาธิหมายถึงความตั้งมั่นเหมือนเราเห็นลมได้นานเนี่ยเห็นลมได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่วอกแวกไปนี่เรียกว่าจิตเป็นสมาธิจิตเป็นสมาธิจึงเห็นลมได้อย่างต่อเนื่องยาวนานลมเข้าลมออกอย่างต่อเนื่องและเห็นชาติลึกลงไปตามความละเอียดของจิตนี่เรียกว่าจิตเป็นสมาธิเพราะอะไรเพราะสติมันเชื่อมกันแรกๆมันก็เชื่อมบ้างไม่เชื่อมบ้างเชื่อมบ้างไม่เชื่อมบ้างเห็นไหมว่าสติเป็นเหตุเหมือนน้ำแต่ละหยดเนี่ยหยดตึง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 ลงมาเหมือนกินข้าวทีละคำทีละคำทีละคำนะกินข้าวทีละคำปุ๊บผลคืออะไรอิ่มไอ้การอิ่มนั้นเรียกว่าผลนั้นเกิดจากการกินนั่นเรียกว่าความอิ่มนั้นเป็นเหมือนสมาธิน้ำที่เราหยดก็เหมือนกันหยดติ้งติ้งติ้งลงมานั่นเรียกว่าสติน้ำที่มันเต็มภาชนะนั่นเรียกว่าสมาธิที่มันได้ปริมาณของน้ำนั่นเรียกว่าสมาธิการระลึกรู้แต่ละอย่างทำให้จิตนี้ตั้งมั่นขึ้นมาค่อยๆตั้งมั่นขึ้นมาสมาธิจึงเป็นความตั้งมั่นเห็นไหมไม่ใช่การเงียบหายไม่ใช่จิตเข้าภวังค์เงียบปึ๊บเข้าไปนะอันนั้นไม่ได้เรียกว่าสมาธิคำว่าสงบทั้งที่ตาเห็นอยู่คือสงบจากความคิดปรุงแต่งเข้าไปตัดสินเขาเห็นเฉยๆโดยไม่ตัดสินเขานี่เรียกว่าสงบนี่แหละเรียกว่าอันผลอันเกิดจากสมาธิ
ราะจิตใจตั้งมั่นจิตไม่ส่งออกไปตัดสินเขานั่นเรียกว่าสมาธินะจิตที่มีความตั้งมั่นนะพอจะตัดสินเขาก็เห็นปั๊บเนี่ยเห็นไหมเห็นแล้วเห็นใจตัวเองที่จะวิ่งไปตัดสินโดยนิสัยเดิมๆปุ๊บรู้เท่าทันนั่นแหละเรียกว่าสมาธิไม่ใช่การนั่งข้ามเวทนานั่งจนแบบร่างกายนี้หายไปจิตเข้าไปแช่อยู่ในนั้นเขาเรียกว่าฌานเป็นผลอันเกิดจากการปฏิบัติสมาธิที่มันลึกเข้าไปอีกแต่สมาธิขั้นนั้นจำเป็นไหมไม่จำเป็นแต่สมาธิที่อุบาพูดเมื่อกี้เนี่ยจำเป็นที่สุดคือความรู้ที่ไม่ขาดสายไม่ได้เข้าไปจนถึงแบบหายต้มไปเลยอันนั้นยกไว้สำหรับบุคคลส่วนน้อยผู้ที่จะเข้าอย่างนั้นได้เป็นบุคคลส่วนน้อยมากน้อยมากๆนะแสนคนจะมีสัก10 คนไหมก็ไม่รู้คนที่จะทำได้อย่างนั้นนะถ้าเป็นนักเรียนก็เป็นพวกนักเรียนระดับหัวกะทินะมีแต่นิสัยของครูบาอาจารย์เท่านั้นที่จะทำอย่างนั้นได้นะไม่ต้องพูดถึงคนที่จะเข้าสู่สภาวะตัวนั้นแล้วบรรลุธรรมในสภาวะเหล่านั้นได้อันนั้นมีน้อยมากต้องเป็นคนที่เป็นครูบาอาจารย์คนเท่านั้นนะถึงจะทำได้ถึงจะมีประสบการณ์นั้นมีน้อยไม่ต้องพูดถึงคนส่วนใหญ่ไม่มีทางที่จะเข้าได้ง่ายกันเต็มที่ก็ครั้งเดียวนี่ก็ถือว่านะ พอได้ลิ้มรสชาติแล้วนะพอที่จะได้เห็นแล้วว่ามันมีอีกสิ่งหนึ่งอยู่ที่ปรากฏขึ้นนะทั้งที่เราไม่เคยพบไม่เคยเห็นนะเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจมันนะมันจะเกิดภาพอะไรขึ้นมาในหัวเนี่ยอย่าไปสนใจมันปล่อยมันไปกลับมาสู่ลมอย่าเข้าไปเล่นกับมันอย่าเข้าไปผสมโลงกับมันมันจะเป็นอะไรก็ตามภาพที่ปรากฏในหัวปล่อยเป็นภาพในหัวตัดมันไปซะกลับมารู้สึกตัวมันไปผิดช่องนะทิ้งมันไปให้หมดเลยสิ่งนั้นรู้จักมันเท่าที่มันปรากฏขึ้นอย่าไปสำคัญมั่นหมายนะรู้โดยไม่ยึดรู้แล้วปล่อยวางนั่นแหละคือหนทางในการปฏิบัตินะการรู้แล้วปล่อยนะความรู้นี่การรู้ว่านี่คือผู้หญิงนี่คือผู้ชายนี่คือสิ่งนั้นนี่คือสิ่งนี้นี่เรียกว่าความรู้นะเขาเรียกว่ารู้หมดว่าเป็นหญิงหรือเป็นชายแต่หากเป็นธรรมะคือหมดรู้ว่าหญิงหรือชายหมดจากความรู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายธรรมะแท้ๆคือหมดรู้ไม่ได้รู้หมดออกจากความรู้ที่เป็นหญิงเป็นชายด้วยซ้ำไปเข้าถึงสภาวะสักแต่ว่าเราเข้าถึงสักแต่ว่าได้หรือยังนะลองเฝ้าสังเกตดูว่าตัวเองนี่สักแต่ว่าได้จริงไหมเหมือนภาพนิมิตต่างๆก็เป็นสักแต่ว่านะถ้ามีสติมันก็จะเห็นได้ถ้าไม่มีสติไม่เห็นหรอกนะวันนี้ก็สมควรแล้วนะเนาะพอ